วัดดีจ้าเพื่อนๆจะมาเด้อมื้อนี้ยายน้อยพาลงทะเลโอ้สตอค่ะสตอเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆโอ้ยมาเด้อมาเด้อจัดตอนดึกกันขนมจีนเขาผักเขากะมีมะละมีสตอมีทั่วพูค่ะเพื่อนๆค่ะน่ากินบ่น่ากินบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุดยอดเลยสุดยอดเลยบอกว่าลายใหญ่ห้างสัดกันเลยสตอเม็ดใหญ่ๆกันเพื่อนค่ะแซ่บแห้งมันนี่อากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะลมแห้งแห้งมาลงทะเลใหญ่น้อยเด้อแซ่บแซ่บแห้งแซ่บแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะสุดยอดเลยบกกุ้งยายน้อยลวกค่ะเพื่อนๆค่ะลวกไม่ได้ลวกสุกลวกพอสะดุ้งปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแซ่บน้องใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะฝากเนื้อฝากตัวเด้อแซลมอนค่ะเพื่อนๆค่ะแซ่บๆยั่วๆเลย
อืมแซ่บครับเห็นตอนเป็นยังไงแซ่บแฮงชั่วพูอืมแล้วต่อแซ่บขนมจีนก็นุ่มดีค่ะเพื่อนๆค่ะอืมลงทะเลลงทะเลอืมหัวมันขนาดเลยแรกๆบุเคยกินก็ว่ามันขมนะเพื่อนๆนะก็กินใช่แล้วมันบ่ขมมันขมนิดเดียวค่ะมันแซ่บแรกๆบุเคยกินหันก็ว่ามันขมมันขิวนี่ค่ะแซลมอนค่ะอืมแซ่บแฮงสตอ
แซลมอน โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะอิ่มแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะอ้าวคือบทสต็อปมีปัญหาบทสต็อปเพื่อนๆค่ะ